รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Social New รายการที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณไม่อาจจะรู้มาก่อนวันนี้รายการของเราขอนำเสนอในหัวข้อเรื่องมลพิษทางเสียงมลพิษทางเสียงหมายถึงสภาพแวดล้อมที่มีความดังเกินค่ามาตรฐานมลพิษควบคุมกำหนดซึ่งอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้ได้ยินในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์ความรู้สึกซึ่งในตอนนี้เราก็มีเหยี่ยวข่าวของเราไปอยู่ณสถานที่จริงที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเรียบร้อยแล้วค่ะไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากเหยี่ยวข่าวของเรากันเลยสวัสดีค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของมลพิษทางเสียงและผลกระทบจากเสียงค่ะแหล่งกำเนิดมลพิษทางเสียงแบ่งออกเป็น2ประเภทคือประเภทที่1ประเภทเคลื่อนที่ได้แก่เสียงจากยานพาหนะทางบกเช่นรถยนต์รถไฟรถจักรยานยนต์เป็นต้นเสียงจากยานพาหนะทางน้ำเช่นเรือหางยาวเป็นต้นเสียงจากยานพาหนะทางอากาศเช่นเครื่องบินเป็นต้นและประเภทที่2คือประเภทที่อยู่กับที่ได้แก่สถานประกอบการต่างๆเช่นโรงงานอุตสาหกรรมอู่ซ่อมรถยนต์โรงมหรสพและสวนสนุกผลกระทบจากเสียงที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดเสียงในระดับต่างๆกันอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้จากการวัดระดับของเสียงของกลุ่มเราโดยวัดจากหน่วยวัดที่เรียกว่าเดซิเบลซึ่งพวกเราได้ทำการเปรียบเทียบเสียงที่วัดจากยานพาหนะบนท้องถนนทุกๆวันศุกร์เป็นเวลา3วันในช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกากับเสียงดนตรีในงานคอนเสิร์ตเสียงจากการวัดความดังบนท้องถนนเรียงตามวันที่สำรวจดังนี้วันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2559 ซึ่งวัดความดังของเสียงได้ 58.6 เดซิเบลวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2559 วัดความดังของเสียงได้ 69.5 เดซิเบลวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2559 วัดความดังของเสียงได้ 70.4 เดซิเบลนี่คือตัวอย่างกราฟของเสียงที่เราไปทำการสำรวจมาค่ะสำหรับเสียงในงานคอนเสิร์ตที่วัดได้ 86.3 เดซิเบลถือเป็นเสียงอันตรายเพราะเป็นเสียงที่มีความดังเกินค่ามาตรฐานมลพิษควบคุมกำหนดค่ะหลังจากที่เราได้ทราบถึงแหล่งกำเนิดของมลพิษทางเสียงและผลกระทบจากเสียงดังนั้นเราก็มีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังนี้ค่ะ 1. กำหนดและบังคับใช้มาตรฐานระดับความดังในสถานที่ต่างๆไม่ให้เกินค่ามาตรฐาน 2. ควบคุมแหล่งกำเนิดเสียงเช่นควบคุมเสียงที่เกิดจากยานพาหนะโดยผู้ใช้รถทุกคันต้องตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ของตนให้อยู่ในสภาพที่ดีไม่ดัดแปลงท่อไอเสียให้เกิดเสียงดังรบกวนผู้อื่นรวมทั้งโรงภาพยนตร์และสถานบันเทิงไม่ควรเปิดเครื่องเสียงที่ดังเกินค่ามาตรฐาน 3. สำรวจและตรวจสอบตามแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆเป็นประจำเพื่อเฝ้าระวังและควบคุมไม่ให้เกิดมลพิษทางเสียง 4. หลีกเลี่ยงการอยู่ในแหล่งที่เสียงดังเป็นเวลานานๆแต่ถ้าหากจำเป็นต้องอยู่หรือต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเสียงดังมากๆควรใช้อุปกรณ์ป้องกันหูเช่นที่ครอบหูที่อุดหูเพื่อลดอันตรายจากความดังของเสียงค่ะนางสาวธรรมล่าและดิฉันนางสาวภรรยาธรรมไชยรายงานต้องขอบคุณข้อมูลจากเหยี่ยวข่าวของเราทั้งสองคนที่ทำให้เราทราบถึงแหล่งกำเนิดผลกระทบและวิธีการป้องกันจากมลพิษทางเสียงและท่านผู้ชมทุกท่านสามารถนำวิธีการป้องกันดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกท่านได้นะคะ
สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกันในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ